วัสดีครับพบกับผมนะครับอาจารย์เก่งเสริมชีวิตนะครับที่ช่อง YouTube 365ศาสตร์เสริมชีวิตช่อง YouTube ดีๆที่ทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นนะครับวันนี้จะมาพูดถึงดวงชะตาท่านเกิดวันศุกร์ในช่วงวันที่ 8 ถึง 14 มีนาคม 2560 นะครับดูสิครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับขออนุญาตใช้ลูกเต๋านะครับในการทำนายนะครับท่านที่เกิดวันบทคำทำนายทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นบทคำทำนายที่อยู่ในช่วงสั้นๆ 7 วันเท่านั้นนะครับไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นส่วนใดก็ตามที่เป็นส่วนที่ดีนะครับขอให้ท่านรีบทำนะครับก็จะไม่พลาดโอกาสดีๆและเรื่องดีๆในชีวิตแต่ส่วนใดที่เป็นเรื่องที่มีแนวโน้มในทิศทางที่ไม่ดีนะครับท่านก็พึงระมัดระวังให้มากขึ้นแล้วก็บริหารจัดการที่มันผ่านพ้นใน 7 วันนี้ไปได้ท่านก็จะพบแต่กับเรื่องดีๆนะครับคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างเครียดนะเครียดคิดมากวิตกกังวลพะวงไปทุกเรื่องเลยนะครับท่านที่เกิดวันศุกร์พวกนี้จะพะวงทุกเรื่องพะวงไปในเรื่องของครอบครัวเรื่องของการวางแผนชีวิตการใช้ชีวิตการใช้เงินเรื่องของการเดินทางการเรียนการศึกษาของลูกของเมียอะไรต่างเหล่านี้ของสามีมันจะพะวงไปทุกเรื่องเลยช่วงนี้ก็เรียกว่าช่วงวิตกจริตนะครับของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับต้องระวังมากเลยนะอย่าไปวิตกจริตมากนะครับเพราะการวิตกจริตของท่านครั้งนี้ทำให้ท่านขาดความสุขท่านจะมีมุมมองความสุขเปลี่ยนไปมุมมองความสุขของท่านจะกลายเป็นความทุกข์ทันทีเลยทั้งที่จริงๆแล้วพื้นฐานท่านเป็นคนที่มีมุมมองความสุขดีอยู่แล้วแต่ท่านจะทุกข์มากในช่วงนี้เครียดใช้คำว่าเครียดแล้วกันแล้วความเครียดครั้งนี้มันเป็นความเครียดเหมือนแบบพูดไม่ได้อะนะครับพูดได้ไม่เต็มปากเต็มคำบางทีไม่กล้าเล่าให้ใครฟังมันเก็บไว้ในใจนะครับเก็บไว้สะสมไว้อันนี้ต้องระมัดระวังนะจริงๆถ้าเกิดว่าท่านมีความเครียดหรือทำอะไรก็ตามแล้วเครียดในช่วงนี้ให้เปลี่ยนกิจกรรมครับเปลี่ยนกิจกรรมอย่าไปจมอยู่กับเหตุปัจจัยหรือเรื่องราวนั้นๆภาพนั้นๆคนนั้นอะไรอย่างนี้แต่ท่านเครียดอาจจะเปลี่ยนกิจกรรมไปดูหนังไปฟังเพลงไปทานข้าวกับเพื่อนนะครับไปหาคลาสเรียนต่างๆที่จะทำให้ชีวิตของท่านมันไปเจอเรื่องอื่นใหม่ๆก็จะดีมากห้ามเก็บตัวอยู่คนเดียวเด็ดขาดนะในช่วงนี้นะครับแล้วก็ส่วนแผนในอนาคตที่ท่านวางเอาไว้นะครับก็ไม่ต้องไปพะวงอะไรกับมันมากผมต้องขออนุญาตบอกว่าไอ้ที่ท่านเครียดทั้งหมดมันเรื่องไร้สาระทั้งนั้นแหละอีกเรื่องมีสาระเนี่ยท่านไม่เครียดหรอกนะครับท่านเป็นคนแปลกๆนะครับในช่วงนี้ใน7 วันนี้จะแปลกๆมากอีกเรื่องที่เขาเครียดกันทั่วบ้านทั่วเมืองนี่ไม่เครียดอ่ะท่านเครียดในเรื่องอะไรที่คนอื่นเขาไม่เครียดกันนะครับก็ต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้นะครับถ้าท่านลองหามุมมองใหม่ๆวางใหม่ๆท่านก็จะมีความสุขได้นะเรื่องการเงินช่วงนี้โอ้โหเงินได้มาหมดไปได้มาหมดไปนะครับได้จากงานก็หมดไปก็เรียกว่าหมดไปกับเรื่องของครอบครัวหมดไปกับเรื่องของการทำชีวิตที่มันดีขึ้นหรือบางทีท่านที่กำลังมีทรัพย์มีปัจจัย4ช่วงนี้อยู่ก้อนหนึ่งนะอาจจะมีแนวโน้มที่อยากจะซื้อหลักทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะหมดไปกับหลักทรัพย์ได้ด้วยนะหมดไปกับหลักทรัพย์หมดไปกับการเรียนการศึกษาด้วยนะครับแต่ถามว่าสิ่งเหล่านี้หมดไปแล้วมันเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนมูลค่าดีกว่าเอาเงินสดมาเปลี่ยนมูลค่าเป็นหลักทรัพย์เอาเงินสดมาเปลี่ยนมูลค่าเป็นความรู้ถ้าถามผมมันไม่ใช่เป็นการเสียนะมันเป็นการได้แต่เราเปลี่ยนมูลค่าของมันให้รับเอาความรู้ต่างๆไปเพิ่มมูลค่าของเงินที่เราเสียไปนำหลักทรัพย์ต่างๆไปเพิ่มมูลค่านะครับก็เรียกเป็นการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสแต่มีเกณฑ์ใช้ตังค์ไหมมีเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าไม่อยากใช้ตังค์เยอะอย่าถอนเงินสดจากบัตร ATM ก็ตามอะไรก็ตามอย่าถือเงินสดในกระเป๋าเยอะเพราะถือเท่าไหร่หมดเกลี้ยงไม่มีเหลือนะครับเอาละในเรื่องของความรักล่ะความรักของท่านที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้รักโอเคมากเลยนะครับรักที่มีการดูแลเอาใจใส่กันพูดจากันรู้สึกมันโอเคอะนะครับช่วงนี้ความรักกรณีคนโสดนะคนโสดโอเคมากเลยแต่กรณีที่คนที่มีครอบครัวต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายมันเยอะมันเครียดนะครับเครียดกับเรื่องค่าใช้จ่ายครอบครัวค่อนข้างเยอะไปหน่อยนะครับแล้วก็บางทีคืนไม่เข้าขายไม่ออกแต่ไม่เป็นไรครับมันเป็นแค่ช่วง7 วันบางเรื่องบางคราวเนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็ต้องมีนะครับในเรื่องของครอบครัวจริงเป็นค่าใช้จ่ายฟิกนะครับก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับแต่อะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายที่มันนอกเหนือจากสิ่งที่ฟิกเอาไว้ก็ดูก่อนนะครับว่ามันควรจ่ายไหมควรใช้ไหมนะครับบางครั้งไม่ควรใช้ไม่ควรจ่ายก็อย่าไปใช้จ่ายกับมันเพราะมันเป็นช่วงสั้นๆที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นเท่านั้นเองนะครับเรื่องสุขภาพช่วงนี้นะครับสุขภาพของคนที่เกิดวันศุกร์ต้องระมัดระวังเรื่องของภูมิแพ้นะครับเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรครับเรื่องของภูมิแพ้เรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับพัดตกหกล้มเตะนู่นชนนี่นะครับแล้วก็กระดูกข้อกล้ามเนื้อต่างๆอาจจะมีปัญหาค่อนข้างง่ายนะครับก็ต้องระวังไว้นะครับสรุปว่าคนที่เกิดวันศุกร์การเงินเป็นการลงทุนนะแต่จะถึงเงินสดเยอะถึงเมื่อไหร่ปุ๊บเป็นไงครับหมดเกลี้ยงแน่นอนการงานนะครับดีนะครับผู้ใหญ่ให้โอกาสดีแต่ว่า
บางทีช่วงนี้ทำงานเราอาจจะไม่ค่อยเข้าตาเขาเรียกว่ามีผลงานแต่ผลงานมันอาจจะถูกบดบังถูกเบี่ยงบังนะครับโดยที่ผู้ใหญ่มองไม่เห็นนะครับก็ช่วงนี้ชะลอนิดนึงทำใจไว้นิดนึงนะครับบางทีเราทำเต็มที่แล้วผู้ใหญ่ยังมองไม่เห็นก็ยังไม่ใช่โอกาสนะครับอาจจะเป็นเรียกว่าความสำเร็จเรามันเต็มที่อยู่แล้วแต่เหมือนพระอาทิตย์แต่มีเมฆมาบังไว้เขาก็เลยมองไม่เห็นดวงอาทิตย์นะครับสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันคลี่คลายไปทิศทางที่ดีขึ้นผู้ใหญ่ก็จะมองเห็นความรักถ้ายังโสดอยู่โอ้โหช่วงนี้มันเป็นรู้สึกช่วงความรักสวีทดีนะครับพูดจากันถูกหูดูแลเอาใจใส่กันนะครับพากันไปเดินทางไปนู่นไปนี่ทำกิจกรรมถือว่าดีแต่ถ้าเป็นความรักที่มีครอบครัวแล้วต้องอาจจะเครียดเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวก็ไม่เป็นไรครับมันเป็นแค่ช่วง7 วันสั้นๆเท่านั้นไม่ได้เยอะสุขภาพระวังภูมิแพ้พลัดตกหกล้มนะครับเคล็ดขัดยอกนะครับก็ระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะถ้ากรณีที่มันเยอะก็ต้องระวังเรื่องของเรียกว่าอะไรกระดูกนะครับกระดูกก็ต้องระวังด้วยแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ครอบครัวใครที่มีคุณพ่ออยู่นะครับก็ระวังสุขภาพคุณพ่อด้วยนะถ้าคุณพ่อสูงอายุก็ดูเรื่องของการเดินของท่านนิดนึงนะครับก็จะช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนี่ก็คือภาพรวมคนที่เกิดวันศุกร์จำไว้นะครับช่วงนี้อย่าเครียดเยอะถ้าเครียดให้ไปหากิจกรรมอื่นทำที่ไม่อยู่ในกิจกรรมที่ก่อเกิดความเครียดนะครับแล้วก็ไปสวดมนต์ไหว้พระทำบุญอะไรก็ได้หรือจะไปดูหนังฟังเพลงทานข้าวกับเพื่อนก็ไปนะครับเพื่อเบี่ยงเบนความรู้สึกในเรื่องที่เครียดนั้นให้มันหายไปนะครับแล้วชีวิตท่านพอผ่านพ้น7 วันนี้ไปได้เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปครับเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะครับก็ท่านจะติดตามนะครับบทวิเคราะห์การดูดวงแบบนี้ได้นะครับที่ช่อง YouTube 365 ศาสตร์เสริมชีวิตนะครับโดยผมอาจารย์เก่งเสริมชีวิตจะวิเคราะห์ให้ทุกๆ7 วันนะครับเป็นแผนที่ชีวิตช่วงสั้นๆให้ท่านได้ใช้ในการเป็นแผนที่ให้ท่านได้ใช้ในการบริหารจัดการชีวิตได้อย่างง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดเครื่องหมายระฆังติดตามไว้นะครับท่านที่รู้สึกว่าบทความนี้มันดีบทวิเคราะห์การดูดวงนี้มันดีนะครับก็กดแชร์ไปกับให้คนที่ท่านรักได้ฟังด้วยได้ดูด้วยนะครับเพราะว่าผมวิเคราะห์ทั้ง7 วันเลยคืออาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับแล้วพบกับผมใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ